มันจะมีพวกนี้ล้อมีมันเรียกว่าตัวฮุกอ่ะก็คือไอ้ขอบยางมันจะเข้าตัวฮุกอยู่ก็คือมันแน่นถ้าได้เป็นตัวฮุกเลยแบบซื้อรุ่นใหม่คือขอบยางนี่ก็เลยลองรับนะ
เราเด็กกำไรดิเราบอกให้ได้เป็นยังไงมันเว้นง่ายครับไม่ได้ไม่ตามแผนเลยแผนข้อควบคุมไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ไม่หาสเต็ปธรรมดาไว้ลงไปหาคนไปได้บ่ได้บ่คนใช้ได้ทุกครั้งเลยไปด้วยไปด้วย